นามผู้เกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ 2559 พลเรือโทพิภาคน้อยจินดาผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบนักรบงามสง่าผู้ร่วมรักษานาวีให้อยู่ยืนเดินเราเดินสง่ายามชาติชายเต็มเชิงหรือขาวของไปผ่านคืนเกิดชีพเจิมผืนทรงรู้บูชากลางน้ำลงใต้แผ่นฟ้าพลเรือเอกพังพลสิริสังชัยช่วยราชการฐานทัพเรือสัตหีบพลเรือเอกอดุลสวัสดิ์พุ่มพวงช่วยราชการฐานทัพเรือสัตหีบพลเรือตรีสุรพลชัชวาลวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบพลเรือตรีหญิงวิภาดาปุตระเสรณีช่วยราชการฐานทัพเรือสัตหีบนาวาเอกหญิงสุวรรณาทรัพย์บุญมีนาวาเอกรัชชัยโกสุมนาวาเอกสุกิจอารมณ์เย็นนาวาเอกสมโชคชำนาญสิทธิ์นาวาเอกหญิงนิทราเมฆสุวรรณนาวาโทอรุณหอมชื่นนาวาโทสมเกียรติสมรูปนาวาโทนันทวัฒน์ธรรมศิวพัฒน์นาวาโทโสพลวุ้นประเสริฐนาวาโทธีรพงศ์สวัสดิ์ล้นนาวาโทธานีสายสินนาวาโทหญิงเจริษาเปียสิรินาวาโทพงศกรสอนสุวรรณนาวาโทประดิษฐ์สิริพรนาวาโทหญิงชยานันท์ณสงขลานาวาโทสุพันธ์มีเงินนาวาโทหญิงกันพสุทธิ์วงไพศาลนาวาโทอังคารสันตินาวาตรีสมคิดตรีโรจน์นาวาตรีอเนกปิยะไทยเสรีนาวาตรีศักดางามประเสริฐนาวาตรีธนัญชัยเท่าเกตนาวาตรีธีรพลไหสุภานาวาตรีวันชัยสุขจ้อยนาวาตรีสุชาญนาเจริญนาวาตรีนรงศักดิ์บุญเพ็ญนาวาตรีนิวัฒน์ต่างประเสริฐนาวาตรีณรงค์อัครวุฒิกุลนาวาตรีสิริโรจน์สวัสดิ์ล้นนาวาตรีภูลศักดิ์โจมพินาศวรพันธ์นาวาตรีชาติชายประเทศนาวาตรีโรจนรัตน์ทับทิมทองว่าที่นาวาตรีคณินพรหมคุณเรือเอกเสน่ห์มูลขำเรือเอกประจักษ์สงวัฒนะเรือเอกประชิตมณีรัตน์เรือเอกหญิงพรทิพย์แสงกระจ่างเรือเอกวิทยาสุทธิพันธ์เรือเอกมนชัยเกษรบัวว่าที่เรือเอกมีนาสุขสิริเรือโทจำนงนักโร
เรือโทสมพรบุญคุ้มเรือโทเกียงศักดิ์โพธิจักรเรือโทประทีปเย็นสุขโขเรือโทวิเชียรบำรุงรักเรือโทสมศักดิ์วาทรัพย์เรือโทโชติตาพึ่งเรือโทโยธินพิมพ์ทนเรือโทหญิงศรีกัญญาพายนรินทร์เรือตรีสุทธิศักดิ์เอี่ยมบุญเรือตรีสำราญคงฉิมเรือตรีทวัฒน์สังกาศเรือตรีศักดิ์ชัยกันไพรีเรือตรีหญิงอัญชนาแก้วก้อนน้อยเรือตรีสมศักดิ์แดงชาติเรือตรีหญิงรุ่งฟ้าอินทสวรรค์เรือตรีสำอางแสงอรุณเรือตรีบุญเลิศพลเหิมเรือตรีประสมมินประพานเรือตรีทวัฒน์โป๊ะขำเรือตรีจำลองแสงรัตน์เรือตรีหญิงอุษาโกมาศวินพันจ่าตรีสมเกียรติวีรานุกูลรายนามผู้ขอลาออกจากราชการตามโครงการก่อนกำหนดของกระทรวงกลาโหมประจำปีงบประมาณ 2560 นาวาเอกหญิงนิพาพรเล้าโสภาพิรมนาวาเอกหญิงลาวันเชยจิตนาวาโทบุญเรืองศรีกันธานาวาตรีมงคลกระแสพันธ์นาวาตรีหญิงพัชรีประทุมราชนาวาตรีทันเมฆสวัสดิ์นาวาตรีบุญรักตรงยงนาวาตรีภูวนาถแสงภูนาวาตรีวรรลบเกษมสุขนาวาตรีสุทธีแสงบรรจงนาวาตรีเกษมเกลี้ยงประดิษฐ์เรือเอกชัยมงคลภูทวังเรือเอกทศวรรณพักดีงามเรือเอกประจักษ์ชัยน้ำดอกไม้เรือเอกหญิงอุบลรัตน์เหมือนเอี่ยมเรือเอกวสันต์สมภูมิเรือเอกประดิษฐ์นินสมัครเรือเอกหญิงกัลยาจันทิมาเรือเอกมนูกงแก้วเรือเอกจำนงบุญชุ่มเรือเอกสุชาติสมล่ำเรือเอกทิพไตรทำบุญเรืองว่าที่เรือเอกบุญสมนินทองคำ
เรือโทอัครวัตรโพธินินทร์เราในเรือเรานี้ เรือตรีวิรัตสุยยศเรือตรีหญิงพัชรินวังกิ่งคำพันจ่าเอกสุทธิพันธ์วงศ์ภักดีพันจ่าเอกหญิงจันทรคงประดิษฐ์งามพันจ่าเอกวิเวกอวิสุพันจ่าเอกสมศักดิ์มนูแก้วพันจ่าเอกสุนทรเทพปัญจโกวิทพันจ่าเอกประพลรัตนาจารย์พันจ่าเอกสมชาติมั่งคล้ายจ่าเอกหญิงนุจรีสาครจันทร์จ่าเอกรุ่งมีมงคลจ่าเอกโสรสสังกะจ่าเอกสุภาพเสถียรพงศ์จ่าเอกประยุทธ์ทองอินรายนามลูกจ้างที่มีอายุครบ 60 ปีในปีงบประมาณ 2559 นายสมนึกบุญรักษานางสรพีดำขำนายสถาพรขจิตศรีนายชูพงษ์รุ่งรำไพนายสมศักดิ์ปานนิยมนายธราพัฒน์แสงก้อนนายเกียรติศักดิ์วรศิรินางกัญชลีสุขศรีเดชาสินนายทวีศักดิ์แรมวงศ์นายวินัยแก้วฉุยนายณรงค์ศักดิ์สมมตินางรัตนาเปี่ยมคุ้มนายประสิทธิ์ปานประเสริฐนางรัชนีประสานพาณิชย์นายวิรัตอุดหนุนนายเกษมสงวนกิจนายธวัฒน์วิเชียรประดิษฐ์นายวิโรจน์วงอยู่นางสาวนิชบัวเพื่อนนายมาโนชปัญญานายพิภพถนอมดีนายเกรียงศักดิ์ตุ้มวิจิตรนายสายันปรางทองนายสมคิดเกียรตินันท์นายองค์อาจจันงามนายประทีปปานนิยมนายวันชัยเหมือนมีวิทย์นางสำราญเจริญขำนาง
สุดใจอุ่นสะอาด นายวัฒนาทองอิ่ม นางฟองคำกงทอง นายสัทนันท์พยุงกิจ นายวิโรธเพ็งรักษา นางพิสมัยแสงสว่าง ครับก็ตั้งแต่ผมมารับหน้าที่ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2557 มาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณเกือบ 2 ปีนะครับผมมีความตั้งใจที่จะทำหน้าที่ในตำแหน่งของผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบให้เต็มขีดความสามารถนะครับตามสติปัญญาแล้วก็ขีดความสามารถที่มีอยู่ถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องใดๆก็แล้วแต่ก็จะพยายามฝ่าฟันแล้วก็มุ่งหน้าทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้ต่อไปครับจากการปฏิบัติที่ผ่านมาก็มีความประทับใจของผมก็คือเพื่อนร่วมงานนะครับการที่ผมปฏิบัติหน้าที่สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนั้นถ้าขาดความร่วมมือร่วมใจของเพื่อนร่วมงานในการทำงานแล้วผมไม่สามารถที่จะทำงานได้ประสบความสำเร็จได้ก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับสามารถให้ทำงานรุ่ล่วงสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีนะครับก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาเป็นฐานเรือแล้วก็ได้มาเป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบในช่วงระยะ2 ปีแล้วก็เกษียณอายุราชการที่นี่นะครับเพราะตำแหน่งผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบนั้นเป็นตำแหน่งที่มีหลายๆคนใฝ่ฝันที่อยากจะมาเป็นในตำแหน่งนี้นะครับเมื่อผมมารับหน้าที่ในเป็นผู้บัญชาการทัพเรือสัตหีบแล้วเนี่ยก็พยายามทำหน้าที่แล้วผมคิดว่าในหน้าที่ที่ผมทำนั้นสมบูรณ์ในทุกๆด้านครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างในเรื่องของงบประมาณที่ใช้ในดำเนินการก็พยายามหันเหแล้วก็ใช้งบประมาณอย่างประหยัดแล้วก็อย่างถูกต้องเพื่อให้เป็นไปในทางที่พัฒนาแล้วก็ได้รับความสำเร็จถึงแม้ว่าจะไม่ได้เต็ม 100%เนื่องจากประมาณค่อนข้างจะสูงก็พยายามปรับปรุงอะไรต่างๆให้มันสามารถใช้งานกันได้นะครับแล้วก็ได้มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในเรื่องของความเป็นอยู่ของกำลังพลและครอบครัวนะครับก็ปรับปรุงในเรื่องของที่พักอาศัยให้ดีดูสภาพแวดล้อมดีขึ้นมีการทาสีแล้วก็ปรับปรุงตัวบ้านนะครับของที่พักอาศัยส่วนกลางของกำลังพลส่วนรวมทั้งหมดในพื้นที่สัตหีบแล้วก็บ้านพักของข้าราชการในฐานทัพเรือสัตหีบเองด้วยก็ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาก็ทำไปได้เกินครึ่งนะครับก็อยู่ในระหว่างดำเนินการที่จะทำต่อไปในส่วนของกำลังพลในชั้นผู้น้อยก็คาดว่าในปีหน้าคงจะได้รับงบประมาณแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นประสบความสำเร็จนะครับนอกจากนี้แล้วก็ได้มีการพัฒนาพื้นที่สภาพแวดล้อมให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีนะครับนอกจากเรื่องที่พักอาศัยแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องภูมิสถาปัตย์ได้ปรับปรุงในตัวของแหลมหมาน้ำนะครับซึ่งอาจจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานที่ท่องเที่ยวของกำลังพลและครอบครัวแล้วก็ประชาชนทั่วไปข้างนอกอาจจะมาใช้บริการได้นะครับแล้วก็ได้จัดสร้างสิ่งที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของกำลังพลและครอบครัวนะครับก็มีการจัดสร้างหอพระขึ้นนะครับเพื่อให้กำลังพลมีเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวแล้วก็เคารพบูชาและได้สร้างพระตำหนักพลเอกพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าภากรเกตุวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขึ้นที่บริเวณกิโล 6อันนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของท่านเป็นพระตำหนักที่สวยงามท่านนี้ก็สร้างใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นการเทิดพระเกียรติให้กับเสด็จเตี่ยท่านซึ่งเป็นที่เคารพรักของฐานเรือทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก็ผมขอฝากให้กับเพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับที่ยังไม่เกษียณอายุราชการในปีนี้ก็จะต้องรับหน้าที่ดูแลกันต่อไปนะครับก็ขอให้
ปฏิบัติหน้าที่โดยมีความซื่อสัตย์สุจริตอยู่ในศีลในธรรมประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างกับผู้ร่วมงานนะครับแล้วก็การที่กระทำได้อย่างสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็นชื่อเสียงให้กับตัวท่านเองครอบครัวเพื่อฐานทัพเรือสัตหีบแล้วก็เพื่อกองทัพเรือและเพื่อประเทศชาติสืบต่อไปผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ท่านเคารพนับถือดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอภากรกิติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้เพื่อนร่วมงานทั้งหลายมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการตลอดไปเถิด เพราะเรามีเพื่อเกียรติธงนี้